และ3เหตุผลในคลิปนี้สำหรับไดร์เป่าผมยุลเลอร์อันนี้นะครับก็คือ 1. ลมแรงมากนะฮะมีโหมดให้เลือกนะครับแล้วก็มีไอออนลบที่เวลาแบบเราเป่าผมแล้วไอออนลบมันจะทำให้ผมไม่ฟูนะครับและที่สำคัญเลยคือเนี่ยเวลาเราเป่าผมแล้วผมมันก็จะแห้งสดแต่นี่เซ็ตผมนะครับ ผมก็จะดูเงาหน่อยนะแต่เพียงว่านี่แหละคือ3เหตุผลที่ชอบใช้นะครับ1แห้งไว2มีโหมดให้เลือกเยอะนะครับแล้วก็3เป็นไอออนลบที่ไม่ทำให้ผมมันฟูเวลาเราเป่าเสร็จปุ๊บผมเราจะแห้งเรียบเงาและสวยนะครับใครอยากได้ก็3เหตุผลนี้เพียงพอต่อการจะซื้อไดร์เป่าผมยุลเลอร์แล้วนะฮะจิ้มตะกร้าได้เลยตอนนี้คุ้มมาก